สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะเช้านี้ก็ออกไปซื้อกับข้าวมานะคะออกไปซื้อพวกวัตถุดิบนะตุนอาหารกันนะคะก็มาแล้วก็ต้องจัดเก็บนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะซื้อข้าวเช้าไม่ลืมที่จะซื้อข้าวเช้ามาไว้ก่อนด้วยเพราะเราจะไม่มีอะไรทำนะคะสมาชิกในครอบครัวก็เขาก็จะได้ไม่ต้องรอเราทานอาหารเช้าก็ของพ่อเป็นโจ๊กนะคะของลูกชายน้องภูมิไม่กินข้าวต้มไม่กินโจ๊กไม่กินอะไรดีๆก็เป็นขนมหมูเมื่อคืนนี้ก็ทำเค้กนะคะก็เลยไม่ได้ล้างจานทำเป็นหมูแล้วก็มาล้างชามนี้น้องภูมิก็จะให้เป็นกล่องแบบนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาไปตั้งเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์ค่ะนะคะเราก็จะมาเคลียร์ครัวกันเค้กน้ำส้ม
บางคนเขาก็จะใส่ถุงมือล้างจานด้วยนะคะแต่ไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่ถนัดอะค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนใช้ยาล้างจานอะไรก็เลยรู้สึกว่าไม่ใส่ตั้งแต่เด็กๆเลยหรอกจานชาไม่เคยล้างมาเลยเด็กๆนะคนเราก็มีความสุขแตกต่างกันไปนะคะแม่ก็มีความสุขที่ทำความสะอาดบ้านล้างจานดูบ้านนั่งหรูหรานะคะแต่ว่าก็อยู่ได้ในแบบเราเลยร้านกาแฟด้วยนะคะแล้วก็ทำงานด้านนี้ก็จะมีลูกค้ามาก็จะต้องไปทำกาแฟบางทีก็ทำงานก็เปิดเพลงฟังนะมันเคยคิดว่าถ้าเปิดเพลงไปด้วยล้างจานไปด้วยแล้วก็อัดยูทูบเนี่ยจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนาะเพราะว่าไม่ถนัดที่จะไปใส่เพลง
กลางวันเย็นเราก็ทำเช้าล้างเช้าทำกลางวันล้างกลางวันทำเย็นล้างเย็นพอดีว่าเรามีเวลาที่จะทำเองเราก็ทำเองเราไม่ได้มีเงินเยอะพอที่จะไปจ้างเนาะก็ทำเองนี่แหละปลาทูก็ซื้อมา20 บาทเลยเนี่ยเดี๋ยวไปหากันไกลกันนะปกตินะถ้าเป็นคนซื้อก็ซื้อแค่10 บาทนะเมื่อเช้าเห็นพ่อเขาหยิบได้20เลยอันนี้ทำเป็นมุมกว้างดีกว่านะไม่เห็นจะได้เห็นตอนเดินตุ๊กขยับกันแบบนี้เลยนะคะไม่ปิดกล้องเลยโอเคนะคะเราก็จะมีพวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่อยากทิ้งเราก็เอามาไว้ใส่มะเขือเทศฝรั่งแล้วก็เราใช้ข้าวตู้เย็นไปก่อนนะยังไม่ล้างพอเวลาจะทานเราก็ค่อยเอามา
ฉะนั้นไก่จะเป็นอย่างนี้ปลาทูเราก็จะยังไม่ล้างนะคะเราก็จะใส่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพอตอนที่เราจะทอดอะเราค่อยล้างเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ช่องแข็งเพราะปลาทูน่าจะพรุ่งนี้ไม่พออีกทูนะคะก่อนปลาทูอาจจะทำเป็นเมี่ยงปลาทูตรงนี้เย็นนี้จะกินไก่หรือปลาทูอะไรดีล่ะเก็บเลยเก็บดอกสโหน่ตามน้ำพริกปลาทูอันยังไม่เอาเข้าช่องฟรีซนะก็หมูสับนี่เรากดแบบนี้ยังกดแบบแล้วนะคะหมูสับก็ไปทำอย่างนี้นะคะเห็นปะไม่เห็นอ่ะสับค่ะมันก็จะแล้วก็แบ่งนี้อยู่ในตลับเลยแล้วเวลาที่เราเอาออกมาเราจะเอาออกมาแค่เป็นทีละก้อนๆมันจะมองเห็นอย่าลืมให้ตรงนี้มันขาดออกจากกันด้วยนะคะจะได้เป็นก้อนๆเวลาที่เราดึงออกมาใช้จะง่ายเวลาที่มันแข็งเราดึงออกมาแค่ก้อนเนี่ยแล้วก็มาละลายอันนี้เป็นสลัดเล็กนะคะก็ใส่ไปเลยทีเดียวอันนี้จะแบ่งเป็น2ก็ได้
ผื่อว่าเย็นนี้ถ้าทำปลาทูน้ำพริกปุ๊บก็จะทำแกงเผ็ดกุ้งนะคะกุ้งเราก็วางแผนว่าจะทำแกงส้มแกงส้มพอดีที่บ้านมีชะอมก็จะเป็นแกงส้มชะอมไข่นะคะแล้วก็อะไรกันกุ้งทอดกระเทียมอะไรเงี้ยนะคะพี่ไปตลาดก็ว่าจะกินสุกี้ไม่ได้กินเส้นแต่เราเก็บทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาลดก็จะตัดนี่เราเป็นกุ้งนิ่มอีกนะต้องตัดนิ่มหน่อยถ้าแกงส้มกุ้งเราก็ไม่กดกุ้งสดนี่นะคะต้องเพื่อไม่ได้คือคนเยอะเราก็ไม่ได้ดูก็ยังดีถ้าเป็นแกงส้มเราก็จะแกะหลังด้วยตอนที่ส่ง
เราจะมีตัวเล็กๆที่ไม่แกะเปลือกก็จะเอาไปทำแกงส้มเราจะไม่แกะเปลือกเราจะใส่ไปแกะไปเลยดีกว่าคนกินจะได้กินแกะหมดเลยนะคะเราเป็นแกะหมดเลยกุ้งนะคะต้องแกะหมดแล้วกุ้งแบบว่าคือตอนที่อยู่ในกะละมังที่ร้านแม่ค้ามันจะมองไม่เห็นไงยังไงเราก็ไม่ได้ถามแม่ค้าแต่ก็ถือว่าตัวใหญ่จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นดูนะแกะส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่แกะส่วนหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวเผื่ออยากทำกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วยังมีไส้อ่อนอีกนะต้องทำเป็นชั่วโมงอะค่ะเนี่ยถ้าวันไหนซื้อกับข้าวมาจะต้องเตรียมเป็นชั่วโมงก็ใส่กล่องใหญ่ไปก่อนอันนี้ใสมองเห็นไม่ต้องเขียน
เปลี่ยนไส้เยอะมากเรากำลังจะลวกร้อนแต่เจ้าโควิดมันทำให้เราแบบว่าต้องตุนต้องเก็บให้เรามาเป็นตัวอย่างนี้เลยยาวๆอย่างนี้จะเป็นการรีดเอาพวกไขมันเอาอะไรที่อยู่ในไส้แต่อันนี้ดูเจ้าเนี้ยซื้อเรารู้สึกว่าเขาทำค่อนข้างสะอาดนะไม่มีอะไรที่บอกว่าเป็นเม็ดเลยบางร้านนะไปซื้อด้วยเม็ดนี่แสดงว่าเขาทำมารอบนี้อันนี้เราก็เคยลงคลิปนะที่ว่าเป็นไส้ทอดไส้อะเคยลงคลิปไว้นะว่ามันจะเป็นเหมือนไขมัน
กล้องตัดไปยังเนี่ยก็ถูกโทรศัพท์มือถือถ้าบางทีความจำเป็นแสงแล้วมันจะเข้าแบบว่าตัดไปเองแสดงว่าร้านเนี้ยเขาล้างไส้มาดีอ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวก็ต้มน้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาสับตะไคร้ลงมะกรูดใส่นะคะอาจจะทำเป็น2 คลิปหรือว่าเดี๋ยวจะเอามารวมเป็นคลิปเดียวกันก็เดี๋ยวก่อนมันจะต้องต้ม2 น้ำนะคะแล้วเราจะแบ่งเป็น2 ชุดต้มให้เปื่อยแล้วก็ต้มอันดับแรกต้มไส้แล้วจะต้มให้หายเหม็นนะก็จะต้มในน้ำเดือดแล้วก็เททิ้งอาจจะต้มแบบแป๊บเดียวเดือดแล้วก็เททิ้งแล้วก็อีกทีนึงก็คือต้มให้มันเปื่อยนี่ก็ไม่ค่อยคุ้มนี่หนึ่งเดี๋ยวมันก็ลงกันนั่นแหละที่บ้านพอลูกเรียนหนังสือปุ๊บก็เลยไม่มีใครได้ออกมาบ้านมันคือไม่คุณพ่อเขาก็ทำงานปั้นก็ทำอยู่ที่บ้านแม่ก็เปิดร้านกาแฟก็อยู่หน้าร้าน3จะมีขิงด้วยแล้วเขาจะเอาขิงได้ยินเสียงกระทะน้ำน่าจะเลยโอ้ยอย่างนี้ไปลงไปนะคะเกลือด้วยแม่ยังทำอะไรขายไม่ได้เพราะว่าจะเป็นคนงงแล้วยิ่งแบบว่าคิดว่าจะต้องนั่งคุยแบบว่าคุยกับกล้องด้วยเรานี่แบบว่านี่ทำเป็นแต่ก็เนี่ยถ้าชีวิตตีก็ลืมบ้างเหมือนกันแหละ
ห็นไหมอะก็ให้น้ำเดือดนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆว่ามีใบมะกรูดเก่านะคะไปเอาใบมะกรูดเก่าสมัยตู้เย็นมาใส่เพิ่มรอบแรกดึงกระเทียมน้อยไปใส่กระเทียมอันนี้อย่าลืมว่ารอบแรกเราจะต้มแล้วก็ทิ้งน้ำแล้วพอมันเดือดแล้วก็เป็นสีขุ่นๆเลยอะค่ะเราจะทิ้งแล้วก็ต้มใหม่เดี๋ยวพอมันเดือดเราค่อยใส่น้ำใส่ให้เดี๋ยวมันร้อนระหว่างนี้แม่ก็จะมาเก็บตัวนะคะเก็บขยะเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งเก็บขยะซื้ออะไรมาขัดลืมที่ไปตลาดก็ขอขัดหม้อขัดเขียงขัดหม้อดำๆเวลาถ่ายคลิปจะได้จะเอาไปดูลูกค้ามา